ค่ะสวัสดีค่ะแพรค่ะวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2แล้วนะคะที่แพรจะมาแบ่งปันวิธีการทำอาหารง่ายๆในแบบฉบับของแพรค่ะวันนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นที่ถูกใจทั้งคนไทยและเพื่อนต่างชาติแน่วันนี้เสนอตอนต้มข่าไก่สำหรับเมนูต้มข่าไก่ในวันนี้ก่อนอื่นอันดับแรกก็ใส่น้ำกะทิแพรจะใส่ไปเลยนะคะ1กระป๋องและแพรจะใส่น้ำเปล่าเพิ่มอีก1ถ้วยค่ะแล้วเราก็ต้องหมั่นคนไม่ให้กะทิมันเป็นตัวหลังจากนั้นแพรก็จะใส่ใบมะกรูดข่าที่เราหั่นไว้ค่ะแล้วก็ตะไคร้1ต้นกับหอมแดงสำหรับเพื่อนฝรั่งนะคะคนไหนที่หาต้นตะไคร้สดไม่ได้ก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมันจะมีเป็นหลอดเอามาใช้แทนกันได้ค่ะแล้วก็ข่านะคะถ้าเกิดไม่มีนะคะเราสามารถที่จะคิดกองได้นิดนึงเราจะใช้ขิงแทนก็อยู่เมืองนอกนะคะของบางอย่างมันก็จะไม่ได้มีให้เราซื้อเสมอไปนะคะบางอย่างเราก็ต้องรู้จักพลิกแพลงนิดหน่อยเสียงกะทิเริ่มเดือดแล้วค่ะใส่ไก่ลงไปต้มข่าไก่แพรจะใส่มะเขือสดลงไปเพื่อเพิ่มสีสันค่ะแล้วจะได้รสชาติเปรี้ยวๆอ่อนๆพอเริ่มใกล้ๆจะเดือดเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลานะคะใส่ไป3ช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลาน้ำมะนาวค่ะ3ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะถึงตอนนี้เราก็จะใส่เห็ดให้ใส่ตอนที่เราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อที่ไม่ให้เห็ดมันหดตัวมากเกินไปตอนเวลาเราเสิร์ฟทานทีนี้ก็จะใส่พริกใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจเลยค่ะแพรจะใส่ผักชีเพิ่มไปหน่อยนะคะเพื่อให้กลิ่นหอมค่ะต้มข่าไก่ร้อนๆค่ะน่าทานมากเสร็จแล้วค่ะต้มข่าไก่ค่ะเมนูสำหรับเย็นนี้ค่ะที่ทั้งคนไทยก็ชอบฝรั่งก็โปรดปรานค่ะ